ดูเหมือนไม้กำลังมีความสุขกับการลาพักร้อนโอ้โอ้ดูเหมือนพายุกำลังมาเฮ้ยนายควรจะช่วยไหมโอ้แย่แล้วเขาไม่ได้ยินเรากรรมการ แมฟริกมีเหตุฉุกเฉินบนเกาะนายช่วยหน่อยได้ไหมไม้ไม่ได้ยินเสียงที่เราเตือนเกี่ยวกับพายุนะแมฟริกมันกำลังตรงมาทางเราเราต้องเอาไม้ออกจากเกาะโดยเร็วมาแล้วเหรอมีน้ำมานั่นเมียบางทีเธออาจจะช่วยได้ปาลาบูมาปาตาไม้กำลังตกอยู่ในอันตรายเธอช่วยเราส่งข้อความไปให้เขาหน่อยได้ไหมเยี่ยมไปกันเลยโอ้แย่ไปอีกเขาฟังเพลงจนไม่ได้ยินเราเลยเมียเธอเขียนอะไรบางอย่างบนฟ้าเพื่อเรียกร้องความสนใจของเขาหน่อยได้ไหมว้าวทำได้ดีมากเขาหลับตาเขามองไม่เห็นมันจะทำไงต่อไม่มาบังมาบินละมาบ้าแต่บ้าเธอทั้งคู่จะทำอะไรมาฮ่าฮ่านั่นน่าจะเรียกร้องความสนใจของเขาได้มาเราแฮ่พ่อไม้มีพายุลูกใหญ่กำลังมาเราต้องรีบไปเร็วเข้ามานี่นะมาในนี้มืดไปหมดฉันมองอะไรไม่เห็นเลยฉลาดมากแมฟริกนายเอาตะเกียงมาด้วยโอ้ไม่เราติดอยู่ในนี้จะทำไงต่อมาเราเป็นความคิดที่ดีพลัก
เป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมทุกคน Hey. ฮูเร่พายุสงบแล้ว ใช่แล้วเรามีงานทำความสะอาดที่ต้องทำแต่ฉันคิดว่าเราควรจะช่วยกันนะ แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ สวัสดีเมีย ดูเหมือนกำลังสนุกอยู่เลยนะ ว้าวเมียช่างน่าประทับใจจริงๆ ยังไงก็ระวังหน่อยนะ โอ้ไม่ระวังเมีย แย่แล้วเมีย เป็นไรไหม เธอทำท่อแตกตอนที่ตกลงมา ตอนนี้น้ำกำลังจะท่วมบ่อแล้ว เราต้องเรียกแมฟริก จะรีบกลับมานะเมีย สวัสดีลิตเติ้ลแมฟริก ทำไมเศร้าจังเลย โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว เธอหวังให้แทมโพลีนจะทำให้เธอลอยขึ้นในอากาศและบินได้ ฉันมั่นใจว่าเธอจะจัดการมันได้ในท้ายที่สุดนะ เจ้าหนูน้อย ฉันมีงานให้เธอนะ เมียกำลังบินโชว์หมุนตัวอยู่ แต่ดันลงไปติดอยู่ในบ่อ และน้ำกำลังจะท่วม เธอไปตามความช่วยเหลือมาเร็วๆเลยได้ไหม เมีย เธอยังอยู่ไหม บ่อถูกน้ำท่วมไปครึ่งหนึ่งแล้วมัฟริก เราควรตามใครมาช่วยเมียกันดี ไมโลและมิชใช่แล้ว ไปตามพวกเขากันเถอะ สวัสดีเจ้ารถมอนสเตอร์เครน มีบางอย่างเกิดขึ้น ทุกคน ฟังนะทุกคนมาบริกต้องการความช่วยเหลือ เมียกำลังติดอยู่ในบ่อ ที่น้ำกำลังท่วม ช่วยเธอหน่อยได้ไหม เยี่ยม งั้นไปกันเลย เธออยู่นั่น เร็วๆ เธอใกล้จะจมน้ำแล้ว ไม่ต้องห่วงนะเมีย มาฟริกมาช่วยแล้ว เกือบแล้วทุกคนใช้ตะขอเกี่ยวขึ้นมา ได้แล้ว ฮ่าฮ่าเมียอย่าหล่นลงไปนะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะเจ้ารถเครน
เป็นทีมเวิร์กที่ดีมาก เวลานายทำงานร่วมกัน ตอนนี้นายจะซ่อมท่อพวกนั้นยังไงดี โอ้เยี่ยมเลย แมฟริกเมียต้องการพาชมเมืองเพื่อขอบคุณน่ะ ในที่สุดนายก็บินได้นะมาฟริกขอให้สนุกนะ กำลังเพลินเลยใช่ไหม Hey! แต่มันได้เวลากลับบ้านแล้วนะ อย่าลืมเก็บให้เรียบร้อยนะ Hey! เสร็จแล้วกลับบ้านกันดีกว่า Hey! Whoa! Oh! Whoa! Whoa! Oh my แบฟริกกำลังเกิดเหตุร้ายขึ้น ไฟไหม้ในป่า เราต้องทำบางอย่างโดยเร็ว นี่อาจเป็นหายนะได้เลยนะ ฉันคิดว่าเราต้องการความช่วยเหลือ ลองดูว่ามีใครบ้าง และขอให้พวกเขาช่วย Mama! Pata! เมียมีไฟไหม้ในป่า เราต้องการความช่วยเหลือของเธอ Uh-huh. เราไปตามแม็กซ์กันเถอะ แม็กซ์ มีเหตุฉุกเฉิน ไฟไหม้ในป่า Ilala. แมฟริกบอกว่าเขาเห็นไฟไหม้ผ่านทางกล้องโทรทัศน์ เราต้องรักษาป่าของเราเอาไว้ และเราต้องการนาย Bad. แม็กซ์ ปล่อยน้ำดับไฟได้เลย Mama! เธอไปเอาถังตรงนั้น และใช้มันราดน้ำได้เหมือนกัน น้ำไม่พอที่จะดับไฟ เราต้องทำอะไรสักอย่างนะแมฟริก อะไรเหรอแมฟริก Banana, นายต้องการจะใช้แท้งเก็บนั่นน่ะเหรอ แต่จะทำไงล่ะ banana, banana, banana. Mama! เร็วเข้าเมีย เธอทำได้นะ เย้ เธอทำได้ ไฟถูกดับแล้ว ได้ผล
ฮ่าฮ่าพวกนายต้องเปียกสักหน่อยนะ อ๋อ อะไรเหรอแมฟริก Oh. Allah. ขวดเปล่านี้สามารถเป็นต้นเหตุของไฟไหม้ได้เหรอ ยังไงล่ะ แก้วจะโฟกัสแสงอาทิตย์ ซึ่งทำให้เกิดประกายไฟบนเศษไม้และต้นหญ้า ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะ สวัสดีมาร์ตี้ มีอะไรเหรอมาร์ตี้ มันเป็นขวดของนายเหรอ นายทิ้งมันไว้หลังจากไปปิกนิก Mana mau? ตอนนี้เรารู้สาเหตุที่ไฟไหม้แล้ว มันคือขวดเปล่าที่มาร์ตี้ทิ้งเอาไว้ ปาก้า ไม่ต้องกังวลมาร์ตี้ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และเราก็ดับไฟไว้ได้ แค่จำเอาไว้ว่า ต่อไปต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อย โดยเฉพาะในป่า เราดีใจที่นายจะปลูกต้นไม้ใหม่นะมาร์ตี้ บาด นายเป็นรถมอนสเตอร์ที่ดีมากๆ ทำได้ดีมากเจ้ารถมอนสเตอร์ มันคือการเสี่ยงภัยครั้งใหญ่ แล้วเจอกันคราวหน้านะ เฮ้เย้ โชว์ได้ดีมากแมฟริก ตานายแล้วโม ดูสิ เขาลอยตัวสูงแบบนั้นได้ยังไง โอ้ เขาขึ้นไปบนฟ้าแล้ว มันเยี่ยมมากเลย แต่เราควรไปเอาบอลลูนนั้นมาเร็วๆ ก่อนที่มันจะถูกลมพัดไปไกล ไปเอาไอพ่นเทอร์โบมาเร็ว ฮะ โอ้โอ้ไหนต้องรีบหน่อย เขากำลังลอยไปเหนือแม่น้ำ มาเมา แมฟริก นายวางแผนจะเอาโมลงมายังไง เฮ้ฮ่า หยุด โมต้องได้รับบาดเจ็บแน่ๆ ถ้านายระเบิดบอลลูนแบบนั้น ต้องเอาเขาลงมาช้าๆ และนุ่มนวล เฮ้ย ขอความช่วยเหลือจากเมียกันเถอะ ขอโทษนะเมีย แต่แมฟริกต้องการให้เธอมาช่วยโม เขาติดอยู่บนบอลลูน นั่นแหละบ้าบ้าบ้าแต่บ้าบ้าลาบู เราต้องการให้เธอเอาหินไปถ่วงบอลลูน ฮะ ทีละก้อน บ้าลาบูอ้าวเฮ้ โชคดีนะ เฮ้ ไม่ต้องห่วงนะโม นายจะกลับถึงพื้นในไม่ช้า เยี่ยม แผนการได้ผล โอ้ฮ่าฮ่าเย่
แฮ่ โอ้โอ้บอลลูนกำลังมุ่งหน้าไปทะเล เร็วเข้าไปตามมาร์ตี้ เขาอาจช่วยตามจับได้ ยูวี มาร์ตี้ เราต้องการให้นายมาที่ชายหาด มีเรื่องฉุกเฉิน ไปแล้วป่ะโอ้ยฮะ โมอยู่บนกระเช้านั้น เราต้องช่วยเขาก่อนที่จะตกลงน้ เย้ำโมนายต้องกระโดด หวังว่าเขาจะกระโดดลงมาที่มาร์ตี้นะ เยี่ยมเลย รับได้ดีมากมาร์ตี้ ช่างเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพทำได้ดีมากทุกคน ตอนนี้ไปเล่นที่ลานสเก็ตบอร์ดกันได้แล้ว มานะเนาะ แต่จำไว้ว่าให้จับตาดูบอลลูนที่ลอยผ่านมาด้วยนะ เยอะโอ้โห You.